กษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์จีนพระเจ้าอุ๋ยแห่งราชวงศ์เซี่ยย้อนไปเมื่อ 4,000 ปีก่อนมีชนเผ่าต่างๆและชุมชนมากมายอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินจีนนักโบราณคดีได้จัดหมวดหมู่ชุมชนเหล่านี้ออกเป็นเผ่าหัวเซี่ยเผ่าตงอีและเผ่าเหมียวหมานโดยชนเผ่าหัวเซี่ยอยู่ภายใต้การนำของเหยียนตี้และหวงตี้กล่าวกันว่าหวงตี้เป็นผู้บรรพบุรุษของชาวจีนหัวเซี่ยซึ่งแต่เดิมนั้นกลุ่มคนของหวงตี้อาศัยอยู่ในแถบมณฑลซานซีในปัจจุบันต่อมาขยายอาณาเขตออกไปทางทิศตะวันออกพวกเขาต้องทำสงครามกับชนเผ่าตงอีที่มาจากตะวันตกและเผ่าเหมียวหมานที่มาจากทิศเหนือบ่อยครั้งจนมาถึงในยุคของเหยาเป็นหัวหน้าเผ่าหัวเซี่ยเขาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าเผ่าเมื่ออายุประมาณ16ปีตามตำราพงศาวดารระบุว่าเหยาได้ตั้งเมืองหลวงที่ผิงหยางคือเมืองหลินเฟินของมณฑลซานซีทางภาคเหนือของจีนในปัจจุบันเมืองหลินเฟินยังมีศาลเจ้าเหยาที่สร้างในสมัยราชวงศ์จิ้นปีคริสตศักราช265ถึง420และที่สร้างในสมัยราชวงศ์ถังปีคริสตศักราช618ถึง907หลังจากเหยาขึ้นมาเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วเหยาได้เสนอชื่อให้ผู้มีความสามารถรับราชการเป็นขุนนางต่างๆและให้คนในเผ่าสมานสามัคคีกันอย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นยังไปสำรวจผลงานของขุนนางต่างๆเพื่อให้รางวัลหรือปรับโทษตามผลที่สำรวจมาทำให้ระบบราชการเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมกันนี้เหยาก็ให้ความสำคัญต่อการประสานความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่าต่างๆส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองระหว่างประชาชนจึงทำให้การปกครองมีความสุจริตประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขและสังคมมีความสงบเรียบร้อยนอกจากนี้เหยายังได้กำหนดปฏิทินขึ้นเป็นครั้งแรกทำให้ประชาชนทำการเกษตรตามการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศคนโบราณจึงถือว่าสมัยเหยาเป็นสมัยที่มีวัฒนธรรมการทำไร่ไถนาได้รับความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดต่อมาลุ่มแม่น้ำหวงเหอหรือแม่น้ำเหลืองเกิดอุทกภัยครั้งร้ายแรงมากไร่นาและบ้านถูกน้ำท่วมไปหมดชาวบ้านทั่วไปต้องย้ายไปอยู่เนินสูงเหยาได้เรียกเปิดประชุมเพื่อปรึกษาหารือแก้ปัญหาอุทกภัยเหยาเรียกประชุมสมาพันธ์ชนเผ่าเพื่อหาผู้นำที่จะเป็นคนแก้ปัญหาน้ำท่วมโดยผู้นำทั้ง4เผ่าเสนอชื่อกุลทายาทของพระเจ้าหวงไปหาทางแก้ไขเขาแก้ปัญหาโดยวิธีการสร้างเขื่อนผ่านไป9ปีก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้เหยาจึงส่งซุ่นไปตรวจสอบการแก้ปัญหาน้ำท่วมซุ่นเห็นว่ากุลหมดหนทางและทำให้การจัดการล่าช้าสุดท้ายกุลต้องโทษประหารตามกฎชนเผ่าซึ่งตอนนั้นกุลก็ไม่ได้แก้ตัวไม่ได้อ้อนวอนสำหรับการให้อภัยเขาถูกจับมัดบนยอดเขาอุ้ยซานคาดว่าปัจจุบันอยู่เมืองเผิงไหลมณฑลซานตงหรืออาจอยู่ในอำเภอตงไห่มณฑลเจียงซูกุลถูกตัดศีรษะส่วนร่างถูกโยนลงสู่เหวลึกหลังจากนั้นที่ประชุมชนเผ่าเลือกเสนอชื่ออุยลูกชายของกุลมาสานต่อตำแหน่งผู้นำแก้ปัญหาน้ำต่อจากบิดาเพราะเห็นคุณสมบัติหลายประการของอุยได้แก่มีความขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังประหยัดมัธยัสถ์และที่สำคัญอุยเป็นคนมีคุณธรรมไม่เย่อหยิ่งเหมือนบิดาของตนตอนที่อุยได้รับคำสั่งเขาเพิ่งแต่งงานได้4 วันเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้โต้แย้งอุยรีบบอกลาถูซานซื่อภรรยาแล้วไปเป็นแนวหน้าแก้ปัญหาน้ำอุยได้รับบทเรียนจากความล้มเหลวของบิดาตนที่ใช้ทำนบปิดกั้นทางน้ำไหลไม่ได้ผลเขานำผู้ช่วยจำนวนหนึ่งเดินทางไปยังพื้นที่อุทกภัยร้ายแรงที่สุดวัดระดับความสูงของภูมิประเทศโดยใช้เสาไม้เป็นสัญลักษณ์จากข้อมูลของผลสำรวจด้วยความเข้าใจว่าธรรมชาติของน้ำจะไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีสร้างเขื่อนกั้นน้ำซึ่งบิดาเขาเลือกใช้มาใช้วิธีขุดคลองชักน้ำแทนนำผู้คนในชุมชนขุดลอกคูคลองเพื่อชักน้ำท่วมขังลงแม่น้ำฉางเจียงและหวงเหอแล้วดึงน้ำลงสู่ทะเล
เขามุ่งมั่นนำพาพลเมืองให้ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยตนเองนำหน้าขุดดินและหาบดินด้วยตนเองในระหว่างการแก้ปัญหาอุทกภัยเขาได้คิดค้นประดิษฐ์เครื่องวัดหลายชนิดตลอดจนวิธีการรังวัดและเขียนผังหลายอย่างโดยการใช้ความพยายามเป็นเวลานานถึง13 ปีจึงสามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลได้อีกทั้งในระหว่างที่อุ๋ยออกเดินทางแก้ปัญหาอุทกภัยก็ได้สังเกตดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านและชี้แนะให้มีการพัฒนาการเกษตรกรรมไปด้วยพร้อมกันโดยเฉพาะด้านการชลประทานสร้างคูคลองที่ทั้งช่วยระบายน้ำเวลาน้ำหลากและช่วยทำให้น้ำสามารถเข้าถึงพื้นที่เพาะปลูกได้มากขึ้นในช่วงเวลา13 ปีที่เขาทำงานหนักมากเขาเคยผ่านหน้าบ้านถึง3 ครั้งแต่ก็ไม่ได้แวะเข้าบ้านเลยแม้สักครั้งครั้งหนึ่งขณะที่เขาผ่านหน้าบ้านนั้นภรรยาเขาได้คลอดลูกชายชื่อชีว้าว้าว้าแม่วีได้ยินเสียงร้องไห้ของทารกแต่ก็อดกลั้นใจไว้ไม่แวะเข้าบ้านของตนชนรุ่นหลังต่างยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีในการแก้ปัญหาอุทกภัยของอุ๋ยจึงเรียกเขาว่าต้าอุ๋ยแปลว่าอุ๋ยผู้ยิ่งใหญ่เรื่องเล่าขานนี้ได้สะท้อนถึงสภาพจิตใจของชุมชนที่ไม่หวาดหวั่นครั่นคร้ามต่อภัยธรรมชาติเมื่ออุ๋ยแก้ปัญหาอุทกภัยได้ก็เปรียบเสมือนหนึ่งวีรบุรุษกู้ชาติจึงได้รับการยกย่องทั่วไปทั้งจากขุนนางและประชาชนซุ่นหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ของชนเผ่าหัวเซี่ยเมื่อแก่ชราจึงได้มอบราชบัลลังก์ให้อุ๋ยสืบทอดต่อเมื่ออุ๋ยเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองหลวงเป็นเซี่ยและเปลี่ยนการปกครองเสียใหม่โดยแบ่งอาณาเขตประเทศเป็น9 เขตเขาปกครองประเทศอย่างแข็งขันด้วยความภาคเพียรทำให้สังคมในยุคสมัยนั้นพัฒนาก้าวไปสู่ยุคสมัยใหม่หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วพระเจ้าอุ๋ยประพฤติตนเช่นเดียวกับพระเจ้าเหยาและพระเจ้าซุ่นนั่นคือเป็นอยู่อย่างประหยัดสมถะรับประทานแต่ข้าวต้มจืดชืดสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบอาศัยอยู่ในวังเล็กๆและเรียบง่ายจนดูไม่เหมือนวังแต่กับขุนนางและปวงประชาของตนแล้วพระเจ้าอุ๋ยปูนบำเหน็จให้อย่างไม่มีการตรณีทีเหนียวแม้แต่น้อยในพิธีเส้นไหว้เทพเทวาเจ้าป่าเจ้าเขาก็จัดอย่างใหญ่โตมโหฬารทุกครั้งซึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าพระเจ้าอุ๋ยเป็นอยู่อย่างประหยัดเพื่อจะได้มีเหลือกินเหลือใช้มาสร้างประโยชน์ให้แก่ปวงประชาและอาณาจักรโดยแท้แต่ขณะเดียวกันหลังจากพระเจ้าอุ๋ยขึ้นครองราชย์เผ่าต่างๆในจงหยวนทางภาคกลางของจีนก็ค่อยๆเริ่มแปรสภาพเป็นกลุ่มที่มีเผ่าเซี่ยของพระเจ้าอุ๋ยเป็นศูนย์กลางการปกครองไปทีละน้อยพระเจ้าอุ๋ยซึ่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของกลุ่มนี้เริ่มค่อยๆมีอำนาจสิทธิขาดของกษัตริย์พระเจ้าอุ๋ยได้กำหนดข้อกำหนดบางข้อขึ้นได้แก่หากชนเผ่าใดไม่เชื่อฟังคำสั่งจะถูกลงทันเป็นการลงโทษนอกจากนี้พระเจ้าอุ๋ยยังยกทัพไปกำราบชนเผ่าซานเหมียวที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งปราบทัพซานเหมียวจนพ่ายแพ้และทุบตีหัวหน้าเผ่าซานเหมียวจนถึงแก่ความตายพระเจ้าอุ๋ยไม่เพียงแต่มีอำนาจในการออกคำสั่งเรียกประชุมเหล่าหัวหน้าเผ่าเท่านั้นทว่ายังมีอำนาจสั่งประหารหัวหน้าเผ่าเหล่านั้นได้อีกด้วยในยุคของพระเจ้าอุ๋ยอิทธิพลอำนาจของจีนได้แผ่ขยายไปถึงลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงและแม่น้ำหวยเหอเมื่อพระเจ้าอุ๋ยชราลงก็ได้แสดงความจำนงยกราชสมบัติให้โปอี้ขุนนางผู้หนึ่งที่พระเจ้าอุ๋ยเห็นว่ามีสติปัญญาสมควรที่จะครองราชย์สืบต่อจากตนแต่เมื่อพระเจ้าอุ๋ยสิ้นพระชนม์ลงโปอี้ก็ไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าเผ่าโดยอ้างว่าตนเป็นแค่ขุนนางผู้น้อยรับราชการมาเพียง3 ปีเห็นควรให้ชีราชโอรสของพระเจ้าอุ๋ยครองราชย์สืบต่อพระเจ้าอุ๋ยต่อไปขุนนางทั้งหลายก็เห็นด้วยชีจึงได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อพระเจ้าอุ๋ยตั้งแต่นั้นมาระบบคัดเลือกหัวหน้าเผ่าโดยการเลือกตั้งคนดีจึงถูกยกเลิกไประบบที่สืบราชสมบัติต่อในเชื้อสายราชวงศ์ได้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในราชวงศ์เซี่ยจึงนับได้ว่าเป็นราชวงศ์แรกในยุคประวัติศาสตร์ของจีนราชวงศ์เซี่ยถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 2,100 ปีก่อนคริสตศักราชถึง 1,700 ปีก่อนคริสตศักราชในสื่อจี้กล่าวว่าพระเจ้าอุ๋ย
มีนามว่าเหวินมิ่งในบันทึกตี้หวางซื่อจี้กล่าวว่าพระเจ้าอุ๋ยเดิมแซ่ซื่อแต่โดยทั่วไปจะเรียกกันว่าเซี่ยอุ๋ยเรียกตามชื่อเผ่าหัวเซี่ยจากที่เล่าลือกันพระเจ้าอุ๋ยมีชาติตระกูลค่อนข้างสูงโดยเป็นหลานของจักรพรรดิจวนซุยและเป็นเหลนของหวงตี้ทั้งตระกูลของอุ๋ยยังเป็นขุนนางใหญ่รับราชการมาทุกรุ่นพระเจ้าอุ๋ยเริ่มครองราชย์ 2,194 ปีก่อนคริสตศักราชจนถึง 2,149 ปีก่อนคริสตศักราชรวมระยะเวลาครองราชย์ 45 ปี เป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์เซี่ยองค์แรกซึ่งนับเป็นราชวงศ์แรกของจีนที่มีการสืบราชบัลลังก์โดยสายโลหิตสถาปนาเมื่อปีที่ 2059 ก่อนคริสตศักราชณหมู่บ้านเป่ยฉวนปัจจุบันอยู่ในมณฑลเสฉวนได้รับยกย่องเป็น1 ใน 3 กษัตริย์ 5 จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของจีน